พี่ผู้ตาทอยวันนี้เราก็จะมาขวดน้ำส่วนไม่เป็นศูนย์แสดงสวดสัตว์น้ำเดี๋ยวเราตัดตอนที่พวกเรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับเดี๋ยวได้ดูสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลแน่เลยนะครับรอดูนะครับครับแล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆตืดวันหยุดต้องตายใครอยู่ต้องตายใครต้องตายดีใจผู้ใหญ่30เด็ก20 บาท30หันไปพ่อขายเร็วหันไปกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาเนี่ยกัมพูชานี่ครับที่เราจะไปเขื่อนนี้นะครับโซน4พญานาคนี่อันนี้คือโซน1ครับแล้วก็จะเดินไปโซน2โซน3นะครับโซน2มีโซน3โซน4เราก็จะเดินโซน4เราจะเดินรอบนี่โโซน5นี่โซน6ในโซน5นะนี่4 5แล้วก็4นะครับอันนี้6อันนี้7เราจะเดินนี่เข้าไปนี่แล้วไปเข้าอุโมงค์วนออกมานี่มีพวกปลาหลายอย่างใช่เดี๋ยวเราไปรอกันดูกันเลยจากพี่ผู้ตาทอยบรรยากาศไปดูปลากันดูนี่ครับผู้โคตรสวยอ่ะโคตรสวยเลยดูนี่บ้างดูนั่นดิโอ้โหมากปวดอยู่ดูนี่ดิขอบคุณด้วยไปกันโอ้ฉลามนะครับฉลามกินข้าวไหมฉลามเอ๋ยฉลามอันดูนี่ผูอันนี้อีกนี่พิรัญญาหรือเปล่าเนี่ยอันนี้พิรัญญาหรือเปล่าเขาว่าน่ากลัวฉลามเลยนี่ครับปลาอะไรเนี่ยอะไรอ่ะปลาโรสโอ้อุโมงค์กระชังอุโมงค์มาดูนี่ก่อนศูนย์ปลาน้อยตัวเล็กไปค่ะอันนี้เราก็จะมาถึงอุโมงค์นะคะฉลามหันมาลูก3 คนซากเรือโอ้โหดูนั่น
ไป ไอพี่พาน้องไปยืนถ่ายรูปไปเนี่ย